พี่ม .4 ใครเป็นนักเรียนพี่ม .4 กี่ห้องคะ16ถ้าม .46 ห้องหรือว่าแถวยาวแสดงว่าม .4 ที่เข้าใหม่มาแน่ๆเลยเนาะน่าจะเป็นเฉพาะเด็กใหม่